เป็นวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 6 ซึ่งเป็นวันวิสาขปุณณมี อันมีเหตุอัศจรรย์3 ประการแห่งพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าพวกข้าพเจ้าทั้งหลายจึงถือเอาเป็นวันมหามงคลชัยที่จะได้กระทำพิธีบวงสรวงอัญเชิญพระศิวลีขึ้นประดิษฐานยังแท่นที่จัดเตรียมและยกฉาดขึ้นถวายพระศิวลีข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาพระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐมและพระพุทธเจ้าทุกพระองค์พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์บารมีรวมแห่งพระธรรมทั้งหมดพระอริยสงฆ์สาวกทุกพระองค์พระศิวลีเถระเจ้าพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทุกพระองค์ท่านจตุมหาราชทั้ง4พร้อมบริวารท่านพญายมราชพร้อมบริวารพระธรณีพระคงคาพรหมทั้งหมดเทวดาทั้งหมดที่ดูแลพระพุทธศาสนาทั่วแสนโกฏจักรวาลโลกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทั่วสากลพิภพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ในวัดศรีวิชัยแห่งนี้อดีตเจ้าวาดวัดศรีวิชัยทุกท่านบารมีคุณบิดาบารมีคุณมารดาบารมีแห่งครูอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมามีหลวงปู่ปานวัดบางนมโคและหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงเป็นที่สุดข้าพุทธเจ้าทั้งหลายขออาราธนาทุกพระองค์ทุกท่านที่ได้กล่าวอัญเชิญมาแล้วข้างต้นโปรดเมตตามาร่วมเป็นประธานและประชุมสโมสรสันนิบาตในพิธีบวงสรวงในวันนี้ขอทุกพระองค์ทุกท่านได้โปรดแผ่พระบารมีอันไพศาลไปทั่วทั้งจักรวาลและมายังปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้มีโชคลาภวาสนาบารมียิ่งขึ้นไปให้มีแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยในชีวิตให้พ้นจากพยันตรายทั้งหลายให้พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวงให้พ้นจากโรคาพยาธิร้ายแรงคำว่าไม่มีไม่รู้ไม่สำเร็จขออย่าได้มีแก่ปวงข้าพุทธเจ้าและขอให้พื้นที่นี้มีแต่ความสงบร่มเย็นมีแต่กัลยาณมิตร
กัลยาณชนอุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์สามเณรที่ใฝ่หาความสงบเพื่ออันกระทำให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานหากแม้นมีโจรผู้ร้ายคนพาลหรือผู้ไม่หวังดีกำลังจะเข้ามาก็ดีเข้ามาแล้วก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดกำจัดบุคคลเหล่านั้นออกไปโดยเร็วขอความปรารถนาของข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้อธิษฐานบารมีไว้แล้วจงสำเร็จสำฤทธิ์ผลนับแต่บัดนี้จนกว่าจะเข้าถึงพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิดนิพพานะปัจจโยโหตุพระก็ดีพรหมก็ดีเทวดาก็ดีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานอัญเชิญมาในวันอัดเทปเสียงนี้เมื่อได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้วขออัญเชิญให้เสด็จมาร่วมประชุมสโมสรณที่นี้ด้วยเถิดและขอทุกท่านได้ส่งเคราะห์ให้จิตของพวกข้าพเจ้าทั้งหมดตกอยู่ในสัมมาทิฏฐิและธรรมอันประเสริฐใดที่ท่านรู้แล้วเห็นแล้วขอให้พวกข้าพเจ้าได้รู้ตามเห็นตามด้วยเถิดบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเสียงของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงนับแต่บัดนี้ขอเครื่องเสียงได้เปิดเสียงชุมนุมเทวดาของหลวงพ่อให้กับอาตมาด้วยคันธัสสานังอาทิปติมหาราชานุสติเสอุตาวิตัสสะภาวุธมานามหาปลาอิมันโตทิมันโตวันโตเยสติโนโมธมานาทังสุทักขินังวิสังอาชาวิรุณโหตัสสะสติคุมพันธานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาดิตัสสะภะโวธัมมานามหาปลาอิติมันโตทิมันโตวันโตเยสติโนโมธัมมานาทังสุปัจฉิมันติสังราชาวิโรปโคเวสาสตินาทานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาดิตัสสะภะโวธัมมานามหาปลาอิติมันโตทิมันโตวันโตเยสติโนโมธัมมานาทังสุโหสรันติสังราชาโกเอโรตัสสะสติยาคานังอาทิปติมหาราชายสติโสพุทธาดิตัสสะภะโวธัมมานา มหาปลาอิมันโตทิมันโตวันโตสัติโนโมธัมมานาทังสุปุริมาริสังกตัลโททักขิเมนวิรุณหะโกปัจฉิเมนวิรูปโคโกโรตรังดิสังจัตตารุติมหาราชาสมันตาจตุโลริสาทัพสันลมานาทังสุสัพพิตาเมตโรเปจิริสิทาทัพพิจันตริเชวิมาเนยอิเประเทยคาเมปรวันนาคาเนเสหะวัตุหิเกเตอุมาจายันตุเทวาชละชละวิสเมยขาคันทัพนาคาติทันตาตันติเกยังมุนิวราวัตนังสาธุเมสุนันตุธรรมสวะนาคารุอัมหะทันตาธรรมสวะ